บนโซเชียลแชร์เตือนใครที่มีอาการปวดท้องเสียบ่อยและขับถ่ายออกมามีเลือดปนเป็นสัญญาณอันตรายของโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์โรคทางเดินอาหารที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับอาการเหล่านี้เป็นสัญญาณของโรคลำไส้อักเสบจริงไหมครับก็มีส่วนจริงครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอาการที่จำเพาะกับลำไส้อักเสบเรื้อรังครับอาการที่ว่ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปวดท้องเสียบ่อยๆขับถ่ายมีมูกมีเลือดปนสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับซึ่งจะมาด้วยอาการแบบนี้เหมือนกันเลยแต่เขาบอกว่าเป็นอาการของโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเลยนะครับถ้าเป็นกลุ่มคนอายุน้อยกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมักจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันจะเจอเป็นโรคลำไส้อักเสบที่เกิดจากภูมิคุ้มกันนะครับเรียกว่าโรค IBD ในขณะที่ผู้สูงอายุคือที่อายุเกิน50 ปีขึ้นไปถ้ามีอาการท้องเสียถ่ายเป็นเลือดอันนี้จะต้องระวังมะเร็งมากกว่าครับแต่อย่างไรก็ตามด้วยอายุเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่จะใช้แยกนะครับยังไงก็ต้องรีบมาพบแพทย์ครับดังนั้นอาการที่แชร์เหล่านี้ไม่ได้จำเพาะกับโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังอย่างเดียวครับด้วยอาการเนี่ยไม่สามารถแยกได้นะครับไม่ได้แปลว่าอาการเหล่านี้จะต้องเป็นโรคร้ายแรงเสมอบางครั้งเนี่ยมาตรวจหาสาเหตุแล้วอาจจะกลายไปเป็นโรคลำไส้แปรปรวนก็ได้ถ้าเกิดท่านใดที่มีอาการท้องเสียเรื้อรังโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีถ่ายเป็นเลือดปนออกมาด้วยอันนี้ควรจะต้องรีบมาพบแพทย์ซึ่งแพทย์ก็จะทำการวินิจฉัยเช่นการส่งเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์การส่องกล้องเข้าไปดูในลำไส้ใหญ่ซึ่ง2วิธีนี้ครับจะช่วยในการวินิจฉัยได้แม่นยำมากขึ้นครับแล้วโรคลำไส้อักเสบสาเหตุเกิดจากอะไรครับโรคลำไส้อักเสบเนี่ยจะแบ่งเป็นอักเสบเฉียบพลันกับอักเสบแบบเรื้อรังนะครับโรคลำไส้อักเสบเฉียบพลันเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากโรคติดเชื้อทำให้ลำไส้มีการอักเสบเฉียบพลันแล้วในที่สุดก็จะหายถ้ามีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็อาจจะเป็นซ้ำได้แต่ว่าโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูที่ปัจจัยกระตุ้นนะครับดูแค่ว่าระยะเวลาเนี่ยเป็นนานเกิน 2-4 สัปดาห์เนี่ยถือว่าเรื้อรังละเช่นท้องเสียต่อเนื่องยาวนานกว่า1 เดือนอาจจะมีมูกหรือเลือดปนหรือไม่ก็ได้ครับรักษาได้ไหมครับถ้าเป็นลำไส้อักเสบเรื้อรังที่เกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นในระยะยาวแล้วก็ไม่หายขาดจำเป็นจะต้องควบคุมรักษาในระยะยาวนะครับปัจจัยหลักสำคัญคือควบคุมการทำงานของภูมิคุ้มกันให้มาอยู่ในระดับที่ปกติเพราะฉะนั้นกลุ่มยาที่ใช้รักษาจึงมักเป็นยาที่ไปปรับแต่งภูมิคุ้มกันในร่างกายหรือมีฤทธิ์ในการกดภูมิคุ้มกันลงแต่ถ้าเป็นพวกลำไส้อักเสบเฉียบพลันที่เกิดจากการติดเชื้อเนี่ยสามารถหายขาดได้หรือบางครั้งก็หายได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องพบแพทย์ได้เลยครับส่วนวิธีป้องกันโรคลำไส้อักเสบคุณหมอแนะนำดังนี้ครับถ้าเป็นลำไส้อักเสบเฉียบพลันซึ่งเกิดจากการติดเชื้อเนี่ยมีวิธีป้องกันก็คือสุขอนามัยส่วนบุคคลหรือด้วยการล้างมือบ่อยๆทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหารและหลังเข้าห้องน้ำแล้วก็การกินร้อนช้อนกลางส่วนเรื่องของลำไส้อักเสบเรื้อรังอันนี้อาจจะไม่ได้มีวิธีป้องกันที่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติเช่นท้องเสียเรื้อรังนะครับท้องเสียนานเกินกว่า 2-4 สัปดาห์ถ่ายมีมูกมีเลือดปนมีอาการปวดท้องเรื้อรังที่เป็นไม่หายแล้วก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ควรรีบพบแพทย์ทันทีครับดังนั้นสรุปแล้วอาการโรคลำไส้อักเสบที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับสรุปว่ามีส่วนจริงครับแต่ก็สามารถที่จะเป็นโรคอื่นได้เช่นกันก็คือเป็นสัญญาณอันตรายครับใครที่มีอาการเหล่านี้ต้องรีบมาพบแพทย์ครับหากร่างกายไม่สบายอย่าปล่อยให้เรื้อรังควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษานะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์